สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับสู่ช่องคุณป้าเมาเล่าเรื่องหุ้นค่ะวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่25กุมภาพันธ์2564ค่ะ80คำคมการลงทุนค่ะวันนี้คุณป้าเมาจะนำคำคมนะที่จะสร้างแรงบันดาลใจในการลงทุนนะจากกูรูที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะมาให้ทุกท่านฟังกันค่ะจากบทความนี้ค่ะ80 Best Quotes on Stock Market and Investment and Financial Management นะซึ่งตีพิมพ์เมื่อวันที่1 มกราคม 2020 ปีนี้นั่นเองนะคะจากเว็บไซต์เนี่ยgeckoandfly.com นะคะก็คุณประเมามองว่าเป็นบทความเป็นโค้ชที่ดีมากๆก็เลยนำมาแชร์ให้ทุกท่านฟังในคลิปนี้กันค่ะซึ่งตรงนี้นะก็จะเป็นบทความสั้นๆแล้วต่อไปถึงจะเป็นโค้ชนะคะขออนุญาตอ่านทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยนะตรงนี้ภาษาไทยเนี่ยคุณป้าเมาใช้ Google Translation แล้วก็มีการเรียบเรียงใหม่เพราะว่าบางครั้งเราใช้ Google Translation แล้วก็อาจจะแปลเพี้ยนไปบ้างแต่ว่าเวลามาเรียบเรียงใหม่นี่ก็อาจจะไม่ได้สละสลวย 100% นะก็ต้องขออภัยด้วยแต่เชื่อว่าความหมายก็ยังคงอยู่ค่ะทีนี้ขออนุญาตอ่านเป็นภาษาอังกฤษด้วยนี่เผื่อว่าคลิปนี้เนี่ยประมาณอาจจะเขียนชื่อคลิปเป็นภาษาอังกฤษเผื่อนักลงทุนมือใหม่ที่เป็นฝรั่งต่างชาติอาจจะสนใจมาเปิดคลิปคุณประเมาฟังด้วยนะก็ขออนุญาตอ่านแล้วก็แปลไปด้วยนะคะ Recession 2020 is here due to COVID-19 virus. Here are some famous investment quotes by successful investors. Before you begin in this field, ask yourself, are you an entrepreneur, trader, investor, or flipper? A flipper, also known as day trader, is a gambler. A day trader is a trader who adheres to a trading style called day trading.This involves buying and subsequently selling financial instruments, for example, stocks, options, gold, oil, commodities, future derivatives, currencies, forex, banking. Within the same trading day, such as all positions will usually be closed before the market close of the trading day. ภาวะถดถอยปี 2020 เกิดขึ้นเนื่องจากไวรัสโควิด -19 ต่อไปนี้เป็นข้อคิดการลงทุนที่มีชื่อเสียงโดยนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จก่อนที่คุณจะเริ่มต้นในสายนี้ให้ถามตัวเองก่อนว่าคุณเป็นผู้ประกอบการนักเทรดนักลงทุนหรือนักลงทุนฟลิปเปอร์หรือที่เรียกว่าเดย์เทรดเดอร์คือนักพนันนักเทรดรายวันคือเทรดเดอร์ที่ยึดมั่นในรูปแบบการเทรดที่เรียกว่าเดย์เทรดสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับการซื้อและการขายเครื่องมือทางการเงินในเวลาต่อมาเช่นหุ้นออปชั่นทองคำน้ำมันสินค้าโภคภัณฑ์ฟิวเจอร์สอนุพันธ์สกุลเงินตราแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ธนาคารขออภัยค่ะสกุลเงินตราแลกเปลี่ยนการธนาคารภายในวันซื้อขายเดียวกันโดยปกติแล้วสถานะทั้งหมดจะปิดก่อนตลาดปิดของวันซื้อขาย When it comes to investing in the stock market, discipline is the key to success. Be patient and look at the long-term gains instead of short-term gains. Remember, when you leave school, your banker does not ask you for your report card. Your banker does not come if you had good grades or bad grades. All bankers want to see your financial statement. Your financial statement is your report card.When you leave school เมื่อพูดถึงการลงทุนในตลาดหุ้นวินัยคือกุญแจสู่ความสำเร็จอดทนและมองไปที่ผลกำไรในระยะยาวแทนที่จะเป็นผลกำไรระยะสั้นจำไว้ว่าเมื่อคุณออกจากโรงเรียนนายธนาคารของคุณจะไม่ขอบัตรรายงานการเรียนของคุณนายธนาคารของคุณจะไม่มาพบเพราะคุณมีผลการเรียนที่ดีหรือเกรดไม่ดีแต่สิ่งที่ในธนาคารทุกคนต้องการดูคืองบการเงินของคุณงบการเงินของคุณ
เปรียบเหมือนบัตรรายงานผลการเรียนของคุณเมื่อคุณออกจากโรงเรียน Rule number 1 is do not gamble in the stock market. Invest. Remember, stop trying to predict the direction of the stock market, the economy, or the election. When investing, invest for long-term gain and not speculate for short-term gains. Better to be safe than sorry. I truly believe you will find these famous investment quotes useful, especially in times when the stock market is in bear market mode for the coming global recession, possibly due to the massive property bubbles in China, Australia, Hong Kong, Singapore, and most Asian countries. What to invest in this current recession? What else? The stock market, of course. กฎข้อที่1คืออย่าเล่นการพนันในตลาดหุ้นจงลงทุนจำไว้ว่าหยุดพยายามคาดเดาทิศทางของตลาดหุ้นเศรษฐกิจหรือการเลือกตั้งเมื่อลงทุนควรลงทุนเพื่อผลกำไรระยะยาวและไม่เก็งกำไรเพื่อผลกำไรระยะสั้นปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าเสียใจภายหลังผมเชื่ออย่างแท้จริงว่าคุณจะพบว่าข้อคิดการลงทุนที่มีชื่อเสียงเหล่านี้มีประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ตลาดหุ้นอยู่ในโหมดตลาดหมีสำหรับภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกที่กำลังจะมาถึงอาจจะเป็นเพราะฟองสบู่ขนาดใหญ่ในจีนออสเตรเลียฮ่องกงสิงคโปร์และประเทศในเอเชียส่วนใหญ่จะลงทุนอะไรในภาวะถดถอยในปัจจุบันนี้แน่นอนคงไม่มีอะไรดีไปกว่าตลาดหุ้น 80 best quotes on stock market investment and financial management และนี่ก็คือ80คำคมนะคะเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็การบริหารจัดการทางด้านการเงินนั่นเองค่ะ You get recessions, you have stock market declines. If you don't understand that's going to happen, then you are not ready. You won't do well in the market. คุณได้พบกับภาวะถดถอยการลดลงของตลาดหุ้นหากคุณไม่เข้าใจสิ่งที่จะเกิดขึ้นแสดงว่าคุณยังไม่พร้อมคุณจะทำได้ไม่ดีในตลาด Peter Lynch The stock market is a device for transferring money from the impatient to the patient ตลาดหุ้นเป็นอุปกรณ์ในการโยกเงินจากผู้ใจร้อนไปยังผู้ที่ใจเย็น Warren Buffett If stock market experts were so expert, they would be buying stock, not selling advice. หากผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนในตลาดหุ้นเชี่ยวชาญจริงพวกเขาก็จะซื้อหุ้นไม่ใช่ขายคำแนะนำ Norman Ralph Augustine Investors should purchase stocks like they purchase groceries, not like they purchase perfume. นักลงทุนควรซื้อหุ้นเหมือนซื้อของชำไม่ใช่เหมือนซื้อน้ำหอม Benjamin Graham In the short run, the market is a voting machine, but in the long run, it is a weighing machine. ในระยะสั้นตลาดคือเครื่องลงคะแนนแต่ระยะยาวมันคือเครื่องชั่งน้ำหนัก Ben Graham No price is too low for a bear or too high for a bull ไม่มีราคาใดที่ต่ำเกินไปสำหรับตลาดหมีหรือสูงเกินไปสำหรับตลาดกระทิงไม่ทราบที่มาของผู้เขียนนะคะ We don't have to be smarter than the rest. We have to be more disciplined than the rest. เราไม่จำเป็นต้องฉลาดไปกว่าคนอื่นๆแต่เราต้องมีวินัยมากกว่าคนอื่นๆ Warren Buffett One of the funny things about the stock market is that every time one person buys, another sells, and both think they are astute. สิ่งที่น่าขำอย่างหนึ่งเกี่ยวกับตลาดหุ้นคือทุกครั้งที่มีคนหนึ่งซื้ออีกคนหนึ่งขายและทั้งคู่คิดว่าพวกเขาฉลาด William Feather
The key to making money in stocks is not to get scared out of them กุญแจสำคัญในการทำเงินในหุ้นคืออย่ากลัวหุ้น Peter Lynch Stock market bubbles don't grow out of thin air. They have a solid basis in reality, but reality as distorted by a misconception. ฟองสบู่ในตลาดหุ้นไม่ได้เติบโตขึ้นจากอากาศที่เบาบางแต่ในความเป็นจริงมีพื้นฐานที่มั่นคงและความเป็นจริงนั้นถูกบิดเบือนด้วยความเข้าใจผิด George Soros Even the intelligent investor is likely to need considerable willpower to keep them from following the crowd. แม้แต่นักลงทุนที่ชาญฉลาดก็ยังต้องการจินตานุภาพจำนวนมากเพื่อให้สามารถติดตามฝูงชนได้ Benjamin Graham Wall Street makes its money on activity. You make your money on inactivity. Wall Street สร้างรายได้จากกิจกรรมคุณทำเงินได้จากการไม่มีกิจกรรม Warren Buffett The four most expensive words in the English language are This time is different คำที่มีราคาแพงที่สุด4คำในภาษาอังกฤษคือครั้งนี้มันจะแตกต่าง Sir John Templeton Individuals who cannot master their emotions are ill-suited to profit from the investment process บุคคลที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนได้นั้นไม่เหมาะสมที่จะทำกำไรจากกระบวนการลงทุน Benjamin Graham Value stocks are about as excited as watching grass grow but have you ever noticed just how much your grass grows in a week หุ้นคุณค่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นพอๆกับการเฝ้าดูหญ้าที่เติบโตแต่คุณเคยสังเกตไหมว่าหญ้าของคุณเติบโตมากแค่ไหนใน1 สัปดาห์ Christopher Brown When purchasing depressed stock in troubled companies, seek out the ones with the superior financial positions and avoid the ones with loads of bank debt. เมื่อซื้อหุ้นที่ตกต่ำในบริษัทที่มีปัญหาให้หาบริษัทที่มีฐานะทางการเงินที่เหนือกว่าและหลีกเลี่ยงหุ้นที่มีหนี้ธนาคารสูง Peter Lynch Learn every day, but especially from the experiences of others. It's cheaper. เรียนรู้ทุกวันโดยเฉพาะจากประสบการณ์ของผู้อื่นเพราะมีราคาถูกกว่า John Bogle An important key to investing is to remember that stocks are not lottery tickets. กุญแจสำคัญในการลงทุนที่ต้องจดจำคือหุ้นไม่ใช่หวยหรือลอตเตอรี่ Peter Lynch Stop trying to predict the direction of the stock market, the economy, or the elections. หยุดพยายามที่จะคาดเดาทิศทางของตลาดหุ้นเศรษฐกิจหรือการเลือกตั้ง Warren Buffett The markets generally are unpredictable so that one has to have different scenarios. The idea that you can actually predict what's going to happen contradicts my way of thinking at the market. ตลาดโดยทั่วไปเราไม่สามารถคาดเดาได้ดังนั้นเราจึงต้องมีการจำลองหลายสถานการณ์ที่แตกต่างกันความคิดที่ว่าคุณสามารถคาดเดาได้จริงว่าจะเกิดอะไรขึ้นขัดแย้งกับวิธีการมองตลาดของผม George Soros Bottoms in the investment world don't end with 4-year low ขออภัยค่ะ Bottoms in the investment world don't end with 4-year lows. They end with 10 or 15-year lows. จุดต่ำสุดในโลกแห่งการลงทุนไม่ได้จบลงด้วยระดับต่ำสุดในรอบ4 ปีแต่จบลงด้วยระดับต่ำสุดในรอบ10หรือ15 ปี Jim Rogers
Everyone has the power to follow the stock market. If you made it through 5th grade math, you can do it. ทุกคนมีพลังในการตามตลาดหุ้น ถ้าคุณสอบผ่านคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คุณสามารถทำได้ Peter Lynch. Historically, there has been a bull market in the commodities every 20 or 30 years. ในอดีตมีตลาดกระทิงในสินค้าโภคภัณฑ์ทุกๆ 20 หรือ 30 ปี Jim Rogers.I think you have to learn that there's a company behind every stock and there's only one real reason why stocks go up. Companies go from doing poorly to doing well, or small companies grow to large companies. ผมคิดว่าคุณต้องเรียนรู้ว่ามีบริษัทอยู่เบื้องหลังหุ้นทุกตัวและมีเพียงเหตุผลเดียวที่ทำให้หุ้นขึ้นบริษัทต่างๆเปลี่ยนจากผลประกอบการที่ไม่ดีไปสู่ผลประกอบการที่ดีหรือบริษัทขนาดเล็กเติบโตเป็นบริษัทขนาดใหญ่ Peter Lynch Get inside information from the president and you will lose half of your money. If you get it from the chairman of the board, you will lose all your money. รับข้อมูลภายในจากประธานบริษัทคุณจะเสียเงินครึ่งหนึ่งแต่ถ้าคุณได้รับข้อมูลจากประธานกรรมการคุณจะสูญเสียเงินทั้งหมดของคุณ Jim Rogers I have found that when the market's going down and you buy funds wisely at some point in the future you will be happy you won't get there by reading now is the time to buy ผมพบว่าเมื่อตลาดกำลังตกต่ำและคุณได้ซื้อกองทุนอย่างชาญฉลาดในอนาคตคุณจะมีความสุขคุณจะไม่ไปถึงจุดนั้นด้วยการอ่านตอนนี้เป็นเวลาที่จะซื้อ Peter Lynch Index investing outperforms active management year after year การลงทุนในดัชนีมีประสิทธิภาพดีกว่าการบริหารในเชิงรุกปีแล้วปีเล่าทุกๆปี Jim Rogers The price of a commodity will never go to zero.When you invest in commodity futures, you are not buying a piece of paper that says you own an intangible of a company that can go bankrupt. ราคาของสินค้าโภคภัณฑ์จะไม่เป็นศูนย์เมื่อคุณลงทุนในฟิวเจอร์สินค้าโภคภัณฑ์คุณไม่ได้ซื้อแผ่นกระดาษที่ระบุว่าคุณเป็นเจ้าของบริษัทที่จับต้องไม่ได้ซึ่งอาจล้มละลายได้Tough times helped many commodities traders become lean and mean through consolidation, mergers, and cost-cutting. All that excess supply has been sopped up. ในเวลาที่ยากลำบากช่วยให้ผู้ค้าสินค้าโภคภัณฑ์จำนวนมากกลายเป็นผู้ที่มีระบบการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพผ่านการควบรวมกิจการและการลดต้นทุนอุปทานส่วนเกินทั้งหมดได้ถูกดูดซับแล้ว To be a successful business owner and investor, you have to be emotionally neutral to winning and losing. Winning and losing are just part of the game. ในการเป็นเจ้าของธุรกิจและนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จคุณต้องมีอารมณ์เป็นกลางในการชนะและแพ้ในการชนะและแพ้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเกม Rich Dad Poor Dad Look at market fluctuations as your friend rather than your enemy. Profit from folly rather than participate in it. มองความผันผวนของตลาดเป็นมิตรมากกว่าศัตรูหากำไรจากความโง่เขลาแทนที่จะเข้าร่วม Warren Buffett When everything seems to be going against you, remember that the airplane takes off against the wind, not with it. เมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะขัดแย้งกับคุณโปรดจำไว้ว่าเครื่องบินจะบินต้านกระแสลมไม่ใช่บินตาม Henry Ford Most people give up just when they are about to achieve success. They quit on 1 yard line.They give up
the at last minute of the game 1 foot from winning touchdown คนส่วนใหญ่ยอมแพ้พวกเขากำลังจะประสบความสำเร็จพวกเขาเลิกเล่นระหว่างเส้นทางที่เหลืออยู่เพียง1เมตรและยอมแพ้ในนาทีสุดท้ายของเกมเพียง1ฟุตจากเส้นชัย Henry Ross Perot It's never too late to learn ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเรียนรู้ Malcolm Forbes You must not only learn to live with tension you must seek it out you must learn to thrive on stress คุณไม่เพียงต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความตึงเครียดเท่านั้นแต่คุณต้องค้นหาสาเหตุและต้องเรียนรู้ที่จะรับมือกับมัน J. Paul Getty I think this is also a great time to invest in private equity helping companies grow from the ground up ผมคิดว่านี่ก็เป็นอีกช่วงเวลาที่ดีในการลงทุนในกองทุนหุ้นส่วนบุคคลซึ่งจะช่วยให้บริษัทต่างๆเติบโตจากจุดที่ต่ำได้ Jim Rogers I don't think there is any other quality so essential to success of any kind as the quality of perseverance. It overcomes almost everything, even nature. ผมไม่คิดว่าจะมีคุณภาพอื่นใดที่จำเป็นต่อความสำเร็จมากเท่ากับคุณภาพของความเพียรพยายามมันเอาชนะเกือบทุกอย่างแม้กระทั่งธรรมชาติ John D. Rockefeller My 2 rules of investing. Rule 1, never lose money. Rule 2, never forget Rule 1. กฎ2ข้อในการลงทุนของผมกฎข้อที่1อย่าสูญเสียเงินกฎข้อที่2อย่าลืมกฎข้อที่1 Warren Buffett Even a mistake may turn out to be the one thing necessary to a worthwhile achievement. แม้แต่ความผิดพลาดก็อาจกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นต่อความสำเร็จที่คุ้มค่า Henry Ford Only those who are asleep make no mistakes เฉพาะคนที่หลับไม่ได้ทำผิด Ingvar Kamprad It is better to hang out with people better than you. Pick out associates whose behavior is better than yours and you will drift in that direction จงออกไปเที่ยวสังสรรค์กับคนอื่นที่ดีกว่าตัวคุณเลือกคบผู้ร่วมงานที่มีพฤติกรรมที่ดีกว่าคุณและคุณจะถูกขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกับพวกเขาดังคำภาษิตไทยคบคนพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตพาไปหาผล Warren Buffett Commodities tend to sink when the equity markets sag สินค้าโภคภัณฑ์มีแนวโน้มที่จะขึ้นเมื่อตลาดตราสารทุนลดลง Jim Rogers Do not but the hype from Wall Street and the press that stocks always go up. There are long periods when stocks do nothing and other investments are better. อย่ามัวแต่เชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อจาก Wall Street และสื่อว่าราคาหุ้นจะขึ้นตลอดไปเคยมีช่วงเวลาที่ยาวนานที่หุ้นอยู่นิ่งๆไม่เคลื่อนไหวในขณะที่การลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า Jim Rogers You can no longer buy commodities at Merrill Lynch. My guess is many analysts and even executives are too young to know how a hot commodities market can be. They will soon. คุณไม่สามารถซื้อสินค้าที่ Merrill Lynch ได้อีกต่อไปผมเดาว่านักวิเคราะห์หลายคนและแม้แต่ผู้บริหารยังเด็กเกินไปที่จะรู้ว่าตลาดสินค้าโภคภัณฑ์จะเป็นอย่างไรแต่วันหนึ่งพวกเขาจะรู้ Jim Rogers To learn new things you might need to unlearn old thoughts and tricks Both processes can never be achieved without humility เพื่อการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
คุณอาจต้องเลิกเรียนรู้ความคิดและกลเม็ดเก่าๆกระบวนการเรียนรู้ทั้งสองไม่สามารถทำได้โดยไม่ต้องนอบน้อมถ่อมตน Gerald Tony Martins Go for a business any idiot can run because sooner or later an idiot probably is going to run it เลือกธุรกิจที่แม้แต่คนโง่ๆยังสามารถดำเนินการได้เพราะไม่ช้าก็เร็วคนโง่ๆทุกคนก็อาจจะเข้าไปดำเนินกิจการนั้น Peter Lynch Diversification is a protection against ignorance. It makes very little sense to those who know what they are doing. การกระจายความเสี่ยงเป็นเกราะป้องกันความไม่รู้แต่ไม่ค่อยมีเหตุผลสำหรับคนที่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ Warren Buffett The wise man put all his eggs in one basket and watches the basket. คนฉลาดใส่ไข่ทั้งหมดลงในตะกร้าใบเดียวและเฝ้าดูตะกร้าของเขา Andrew Carnegie Buy when everyone else is selling and hold when everyone else is buying. This is not merely a catchy slogan. It is the very essence of success investments. ซื้อเมื่อคนอื่นขายและถือเมื่อคนอื่นซื้อนี่ไม่ใช่แค่สโลแกนที่ติดปากแต่เป็นหัวใจสำคัญของการลงทุนที่ประสบความสำเร็จ J. Paul Getty A winning strategy must include losing. กลยุทธ์การชนะต้องประกอบด้วยการแพ้อยู่ในกลยุทธ์นั้นเสมอ Rich Dad Poor Dad I never attempt to make money on the stock market. I buy on assumption that they could close the market the next day and not reopen it for 5 years. ผมไม่เคยพยายามที่จะหาเงินในตลาดหุ้นผมซื้อหุ้นบนสมมุติฐานว่าตลาดจะปิดในวันรุ่งขึ้นและไม่เปิดอีกเลยเป็นเวลา5 ปี Warren Buffett The men who have succeeded are men who have chosen one line and stuck to it ผู้ที่ประสบความสำเร็จคือคนที่เลือกเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งแล้วก็ติดอยู่กับมันด้วยความมุ่งมั่น Andrew Carnegie Your greatest and most powerful business survival strategy is going to be the speed at which you handle the speed of change. That speed of change is trend. กลยุทธ์การอยู่รอดทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังที่สุดของคุณคือความรวดเร็วที่คุณรับมือกับความเร็วของการเปลี่ยนแปลงความเร็วของการเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือแนวโน้มGerald Tony Martins To everything there is a season and a time to every purpose under heaven, a time to plant and a time to harvest that which is planted, a time to break down and a time to build up. สำหรับทุกสรรพสิ่งจะมีฤดูกาลและมีเวลาสำหรับทุกวัตถุประสงค์ภายใต้สวรรค์มีเวลาในการปลูกพืชมีเวลาในการเก็บเกี่ยวเวลาในการสูญสลายและเวลาในการสร้างเสมอปัญญาจารย์3:1-8 Go to the mouse you foolish investor and learn a mouse never entrusts its life to only one hole จงไปที่เมาส์ของคุณนักลงทุนผู้โง่เขลาและเรียนรู้แม้แต่หนูตัวเล็กๆยังไม่คิดฝากชีวิตไว้กับรูหนูเพียงรูเดียว Gerald Tony Martins When stocks are attractive, you buy them. Sure, they can go lower. I've bought stocks at $12 that went to $2, but then they later go to $30. You just don't know when you can find the bottom. เมื่อหุ้นมีความน่าสนใจให้คุณซื้อแน่นอนว่าราคาหุ้นสามารถลดลงได้อีกผมเคยซื้อหุ้นในราคา12 เหรียญและร่วงลงมา2 เหรียญแต่หลังจากนั้นราคาก็พุ่งไปที่30 เหรียญ
คุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าเมื่อไหร่ราคาจะอยู่ที่จุดต่ำสุด Peter Lynch Many people rush into the game of investing thinking they are predators. When they get to the middle of the game, they then realize they are the prey and try to escape, but it will be too late. Only the prey with a well-defined exit strategy will escape. The rest will be slaughtered by the real predators. คนจำนวนมากรีบเข้าสู่เกมการลงทุนโดยคิดว่าพวกเขาเป็นนักล่าเมื่อพวกเขามาถึงกลางเกมจึงรู้ว่าพวกเขาเป็นเหยื่อและพยายามหนีแต่มันจะสายเกินไปเพราะเหยื่อที่มีกลยุทธ์ทางออกที่กำหนดไว้อย่างดีแล้วเท่านั้นที่จะหลบหนีได้ส่วนที่เหลือจะถูกฆ่าโดยผู้ล่าที่แท้จริง Gerald Tony Martins Always start at the end before you begin. Professional investors always have an exit strategy before they invest. Knowing your exit strategy is an important investment fundamental. เริ่มต้นจากจุดสิ้นสุดก่อนที่จะเริ่มต้นเสมอนักลงทุนมืออาชีพมักจะมีกลยุทธ์ทางออกก่อนที่จะลงทุนการรู้กลยุทธ์การออกของคุณเป็นพื้นฐานการลงทุนที่สำคัญ Rich Dad Poor Dad Although it's easy to forget sometimes, a share is not a lottery ticket. It's part ownership of a business. แม้ว่าจะเป็นเรื่องง่ายที่จะลืมในบางครั้งแต่หุ้นไม่ใช่ลอตเตอรี่หุ้นเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นเจ้าของธุรกิจ Peter Lynch At a certain point, money is meaningless. It ceases to be the goal. The game is what counts. เมื่อถึงจุดหนึ่งเงินไม่มีความหมายมันไม่ได้เป็นเป้าหมายอีกต่อไปเกมคือสิ่งที่สำคัญกว่า Aristotle Onassis Business and financial intelligence are not picked up within the four walls of school. You pick them up on the street. In school, you are taught how to manage other people's money. On the street, you are taught how to make money. ความฉลาดทางธุรกิจและการเงินไม่ได้ถูกสอนภายในรั้วโรงเรียนคุณสามารถเรียนรู้บนท้องถนนในโรงเรียนคุณจะได้รับการสอนวิธีจัดการการเงินของผู้อื่นบนท้องถนนคุณจะได้รับการสอนวิธีหาเงิน Gerald Tony Martins The rich invest in time the poor invest in money คนรวยลงทุนในเวลาคนจนลงทุนในเงิน Warren Buffett The philosophy of the rich and the poor is this the rich invest their money and spend what is left.The poor spend their money and invest what is left. ปรัชญาของคนรวยและคนจนคือคนรวยลงทุนก่อนใช้จ่ายด้วยเงินที่เหลืออยู่คนจนใช้เงินก่อนและนำเงินที่เหลือไปลงทุน Rich Dad Poor Dad Do you know the only thing that gives me pleasure is to see my dividends coming inคุณรู้ไหมว่าสิ่งเดียวที่ทำให้ผมมีความสุขคือการได้เห็นเงินปันผลเข้ามาในบัญชีธนาคาร John D. Rockefeller Seek advice on risk from the wealthy who still take risks, not friends who dare nothing more than a football bet. จงขอคำแนะนำเกี่ยวกับความเสี่ยงจากคนรวยที่ยังกล้าเสี่ยงไม่ใช่จากเพื่อนที่ไม่กล้าเสี่ยงอะไรนอกจากการเดิมพันฟุตบอล J. Paul Getty Risk comes from not knowing what you are doing ความเสี่ยงมาจากการไม่รู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ Warren Buffett Every few seconds it changes up an eighth down an eighth It's like playing a slot machine I lose $20 million I gain $20 million
ในทุกๆ 2-3 วินาทีจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น1 ใน 8และลดลง1 ใน 8มันเหมือนกับการเล่นสล็อตแมชชีนผมเสียเงิน20 ล้านเหรียญและได้รับ20 ล้านเหรียญ Ted Turner Many of men look at making money as a game which they love to play ผู้ชายมองว่าการทำเงินเป็นเกมที่พวกเขาชอบเล่น J. Paul Getty Wealth is the only benefit of the game of money. If you win, the money will be there. ความมั่งคั่งเป็นเพียงผลประโยชน์ของเกมการเงิน หากคุณชนะเงินจะอยู่ที่นั่น J. Paul Getty The most important word in the world of money is cash flow. The second most important word is leverage. คำที่สำคัญที่สุดในโลกของเงินคือกระแสเงินคำที่สำคัญที่สุดอันดับ2คือผลประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ Rich Dad Poor Dad If you owe the bank $100 that's your problem If you owe the bank $1 million $100 million that's the bank's problem หากคุณเป็นหนี้ธนาคาร100 เหรียญนั่นคือปัญหาของคุณหากคุณเป็นหนี้ธนาคาร100 ล้านเหรียญสหรัฐ100 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นั่นคือปัญหาของธนาคาร J. Paul Getty Financial leverage is the advantage of rich have over the poor and middle class การใช้ประโยชน์ทางการเงินเป็นข้อได้เปรียบที่คนรวยมีเหนือคนจนและคนชั้นกลาง Rich Dad Poor Dad If you are not successful that means you are not making enough mistakes หากคุณไม่ประสบความสำเร็จนั่นหมายความว่าคุณทำความผิดพลาดไม่มากพอ Robert Kiyosaki from Rich Dad Poor Dad There were two sets of rules when it comes to money. One set of rules for the people who work for money and another set of rules for the rich who print money. มีกฎ2 ข้อสำหรับเรื่องการเงินคือกฎข้อที่1สำหรับคนที่ทำงานเพื่อเงินและกฎข้อที่2สำหรับคนรวยที่พิมพ์เงิน Robert Kiyosaki The best way to rob a bank is to own one.วิธีที่ดีที่สุดในการปล้นธนาคารคือการเป็นเจ้าของธนาคาร Robert Kiyosaki Rich people makes money when the stock market goes up. Rich people make even more money when the stock market goes down. คนรวยสร้างรายได้เมื่อตลาดหุ้นสูงขึ้นคนรวยทำเงินได้มากยิ่งขึ้นเมื่อตลาดหุ้นตกต่ำไม่ทราบที่มาของนะคะ Wealth is when small efforts produces big results. Poverty is when big efforts produce small results. ความมั่งคั่งคือความพยายามเพียงเล็กน้อยก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ความยากจนคือความพยายามที่ยิ่งใหญ่ก่อให้เกิดผลลัพธ์เล็กๆไม่ทราบที่มาของโค้ด In the short run,The market is a voting machine, but in the long run, it is a weighing machine. ในระยะสั้นตลาดคือเครื่องลงคะแนนแต่ในระยะยาวมันคือเครื่องชั่งน้ำหนัก Ben Graham If you are in a camp and a bear attacks, you don't have to run faster than the bear. You only have to be faster than the slowest camper. หากคุณอยู่ในแคมป์และถูกหมีโจมตีคุณไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วกว่าหมีคุณแค่ต้องเร็วกว่าคนอื่นในค่ายที่วิ่งช้าที่สุดเท่านั้น Michael Rupert Opportunities always look bigger after they have passed โอกาสมักดูใหญ่ขึ้นหลังจากที่ผ่านไปแล้วไม่ทราบที่มา There comes a point when you stand in the rain and you get so wet.You can't get any wetter. มีจุดหนึ่งเมื่อคุณยืนอยู่ท่ามกลางสายฝนและคุณเปียกมากคุณจะไม่เปียกเลยไม่ทราบ
อันนี้คุณป้าเมาตั้งใจเอาให้ดูว่าเวลาเราใช้ Google Translation แปลนะคะก็จะแปลให้ประมาณนี้ค่ะซึ่งฟังแล้วก็อาจจะงงๆทีนี้คุณป้าเมาก็นำมาเรียบเรียงใหม่เป็นเมื่อถึงจุดหนึ่งในขณะที่คุณยืนอยู่ท่ามกลางสายฝนและเปียกชุ่มไปทั้งตัวคุณจะไม่มีทางที่จะเปียกได้มากกว่านี้อีกไม่ทราบที่มาของโค้ดนะคะแล้วก็อีกหนึ่งโค้ดค่ะ If you are bearish or bullish long enough you will eventually be right หากคุณเป็นคนขาลงหรือรั้นพอในที่สุดคุณก็จะคิดถูกซึ่งอันนี้เป็นการแปลแบบ Google Translation นะคะก็ Google Translation ไม่ทราบว่าโค้ดนี้กำลังพูดถึงตลาดหุ้นนะพูดถึง bearish ก็อาจจะทราบว่าเป็นขาลงหรือบางครั้งนะครับ Google ก็จะแปลว่าเป็นหมีนะแล้วก็บูก็จะแปลว่าเป็นวัวเป็นกระทิงอะไรประมาณนั้นนะซึ่งคุณป้าเมานำมาแปลใหม่ว่าหากคุณอยู่ในตลาดขาลงหรือตลาดขาขึ้นมานานพอในที่สุดคุณก็จะคิดถูกไม่ทราบที่มาแต่ว่าบางครั้งก็การมาเรียบเรียงหรือว่ากล่าวใหม่นี่ก็อาจจะไม่ได้ 100% แต่ว่าก็น่าจะทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะจบแล้วนะสำหรับ 80 best quotes on stock market investment and financial management นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะให้ข้อคิดในการลงทุนการบริหารจัดการด้านการเงินแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจนะในการลงทุนของท่านได้อย่างดีนะคะก็ทุกๆการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะก็เราก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจการลงทุนนะคะท่านที่ชอบวิธีการเล่าเรื่องของคุณป้าเมานะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไลค์แชร์นะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ